ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและความเห็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการดื่มน้ำและกลั้วคอเพื่อขจัดเชื้อไวรัสโควิด -19 ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับอาจารย์แพทย์ที่ภาควิชาเภสัชวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาเรื่องการล้างไวรัสจากคอด้วยการดื่มของเหลวต่างๆเข้าไปตามที่เขาแชร์เนี่ยเป็นสิ่งซึ่งเชื่อถือไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเวลาไวรัสอยู่ในร่างกายมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้ไปแปะไปวางอยู่มันจะเรียกว่าการติดเชื้อการติดเชื้อหมายความว่าไวรัสเนี่ยจะต้องไปยึดติดที่ผนังของเซลล์ก่อนแล้วหลังจากนั้นจะบุกเข้าไปในเซลล์เพราะฉะนั้นไวรัสเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในเซลล์แล้วที่คอของเราที่ปอดของเราเวลาเราดื่มน้ำเนี่ยน้ำก็ต้องผ่านหลอดอาหารนะครับไม่ได้ผ่านไปที่หลอดลมถ้าหากน้ำไปที่หลอดลมเมื่อไหร่เราจะสำลักอยู่ไม่ได้เลยครับเหมือนเราจะจมน้ำแบบนั้นนะครับแต่การให้ดื่มน้ำมากนั้นเป็นคำแนะนำที่ดีคนทุกคนก็ต้องดื่มน้ำให้พอเพียงนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าดื่มเพื่อป้องกันการเป็นโรคนะครับส่วนที่เขาอ้างอิงกลไกการขจัดไวรัสไม่ให้ไปต่อถึงปอดส่วนที่จะลงปอดหรือไม่ลงปอด1ถ้าหากว่าเป็นละอองที่สูดเข้าไปโดยตรงถึงปอดเลยมันก็ถึงปอดโดยตัวของมันเองนะครับอันที่2ก็คือว่าตอนแรกมันอาจจะอยู่ที่ทางเดินหายใจส่วนบนแล้วหลังจากนั้นมีปริมาณเพิ่มขึ้นมันติดจากเซลล์นึงไปอีกเซลล์นึงมันก็ค่อยๆคืบคลานไปเรื่อยๆแล้วในที่สุดเนี่ยมันก็อาจจะหลุดเข้าไปในบริเวณทางเดินหายใจจนกระทั่งไปถึงเนื้อปอดได้ครับอาจารย์ยังยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนยกตัวอย่างเช่นแอลกอฮอล์ 70% ขึ้นไปเนี่ยสามารถฆ่าไวรัสนี้ได้ใช่ไหมครับบางคนก็เลยคิดแผลงๆว่าดังนั้นเราเอาแอลกอฮอล์ 70% มากลั้วคอซะเลยมันจะได้ทำลายไวรัสไปเนี่ยอันนี้เป็นความคิดที่ผิดแล้วนะครับเพราะว่าการที่แอลกอฮอล์จะทำลายไวรัสได้แอลกอฮอล์จะต้องสัมผัสโดนตัวไวรัสสมมุติไวรัสมาติดอยู่ที่ปลายนิ้วเราเนี่ยมันไม่ได้ซึมเข้าไปในร่างกายเราแต่อย่างใดมันก็ติดอยู่เฉยๆใช่ไหมครับพอเราแอลกอฮอล์มาโดนมันก็โดนไวรัสอย่างนี้ได้ครับแต่ไวรัสที่อยู่ในร่างกายของเราในระบบทางเดินหายใจมันไม่ใช่มาแปะอยู่เฉยๆแต่เป็นไวรัสที่บุกรุกเข้าไปในเซลล์และตัวมันเนี่ยฝังเข้าไปในเซลล์แล้วดังนั้นการที่จะเอาของเหลวไปล้างหรือจะเอาแอลกอฮอล์ไปโดนมันเนี่ยมันจะไม่โดนตัวไวรัสแล้วครับเราจึงไม่สามารถที่จะใช้วิธีนี้ป้องกันการเกิดโรคหรือว่าหยุดยั้งการดำเนินต่อไปของโรคทำไม่ได้ครับแล้วถ้าดื่มน้ำกลั้วคอไม่ช่วยขจัดไวรัสที่เข้ามาแล้วเราจะใช้วิธีไหนดีครับการปฏิบัติตัวในชีวิตประจำวันเนี่ยมีวิธีการใดบ้างไหมที่จะป้องกันโรคที่ว่านี้นะครับก็คือน่าจะไม่มีเนื่องจากว่าไวรัสนี้เป็นไวรัสอุบัติใหม่ถ้าหากว่ามีไวรัสจำนวนมากพอเข้ามาสู่ร่างกายเราเนี่ยนะครับเราก็มักจะติดเชื้อได้อย่างค่อนข้างแน่นอนเลยครับดังนั้นถ้าหากเราจะป้องกันตนน่าจะป้องกันได้เพียงว่าทำให้ร่างกายแข็งแรงไว้เพื่อว่าถ้าเราติดเชื้อแล้วเราจะไม่เป็นโรคที่รุนแรงขึ้นครับเช่นเราก็ออกกำลังสม่ำเสมอทำปอดของเราให้แข็งแรงไว้นะครับอย่าไปทำให้ปอดเราแย่ด้วยการสูบบุหรี่อย่าไปอยู่ในที่อากาศแย่ๆเช่นฝุ่นละอองเยอะๆเมื่อร่างกายแข็งแรงปอดดีถ้าเป็นโรคเราก็จะหายได้เร็วต่อสู้กับเชื้อไวรัสได้ดีโดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวต้องเคร่งครัดมากๆเช่นเป็นเบาหวานน้ำตาลยังเยอะอยู่เลยความดันเลือดเนี่ยกินยาบ้างไม่กินบ้างอย่างนี้เมื่อตัวโรคของเราไม่ดีพอเราป่วยด้วยโรคโควิด -19 อาการเราจะหนักกว่าคนอื่นที่เขาเป็นเบาหวานก็จริงแต่เขาคุมน้ำตาลได้ดีที่เขามีความดันเลือดสูงก็จริงแต่เขาคุมความดันเลือดได้ดีดังนั้นประชาชนที่มีโรคประจำตัวทุกโรคนะครับช่วยใส่ใจติดตามรักษาโรคตามที่คุณหมอแนะนำให้ยาใดไปก็ใช้ให้ครบถ้วนคุณหมอแนะนำว่าอย่าไปกินหวานก็อย่ากินเค็มก็อย่ากินดูแลตัวเองให้ดีอะไรที่ทำให้ร่างกายสุขภาพทรุดโทรมอ่อนแอนะครับเช่นการนอนดึกเกินไปการดื่มเหล้ามากๆการสูบบุหรี่เนี่ยก็ควรจะละเว้นเสียครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์